นี้นะครับก็สวัสดีสำหรับผู้รับชมของช่อง Chief Channel นะครับวันนี้เป็นครั้งที่2แล้วหลังจากที่ครั้งแรกเราสอนเรื่องการผสมเกสรมาวันนี้ก็เลยมาเริ่มที่หัวข้อฮอตฮิตของปัจจุบันนะครับคือกลุ่มยิมโน LB กับ VOS ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยหลายคนก็สงสัยกันมาว่าทั้ง3แบบเนี่ย LB 2178 VOS 014A แล้วก็ VOS 1241ต่างกันยังไงในวันนี้นะครับก็ทางเราเนี่ยในคณะที่เคยเก็บไม้ตัวเนี้ยมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วตั้งแต่ LB 2178เข้ามาแล้วก็1241เนี่ย VOS 1241เนี่ยเราก็เรียนเป็นคนแรกๆแล้วก็ทั้ง VOS 014A ซึ่งได้เก็บผสมไว้เนี่ยเราก็ได้เห็นความแตกต่างเล็กน้อยก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้เนี่ยเป็นประสบการณ์และกันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับได้ทราบนะครับแล้วก็ใช้ในการจำแนกแยกไม้นะครับเพื่อให้เรียงได้สนุกขึ้นนะครับทั้งนี้บอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นตัวแท้หรือไม่แท้เนี่ยมันก็มีความสวยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าตัวแท้เป็นยังไงมาจากแหล่งไหนเนี่ยมันก็ทำให้การเลี้ยงเนี่ยสนุกขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับที่มาที่ไปเริ่มจากตัวแรกสุดก่อนตัวไม้กลุ่มนี้กลุ่ม LB VOS เนี่ยที่เข้ามาตัวแรกในเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวขอเริ่มที่ตัว LB 278นะครับพระเอกตลอดกาลตัวเนี้ยจริงๆแล้วจะเห็นว่ามันมีเป็นยิมโนที่ต่างจากยิมโนปกติทั่วไปนะครับก็คือแตกต่างจากยิมโนมิฮาโน่นะก็มิฮาโน่คืออะไรก็คือยิมโนแคลเซียมมิฮาโน่วิชิไอครับก็คือเป็นตัวดั้งเดิมที่เราเห็นกันก็คือเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือส่วนมากจะเขียวๆแล้วก็พูนอ้วนบ้างจะไม่ถี่มากตัวนี้ที่เจอประจำซึ่งเราก็เลี้ยงแบบนี้มานานมากแล้วก็มีลักษณะหัวสีแล้วก็พัฒนาเป็นด่างเป็นอะไรขึ้นมาเยอะแยะจนกระทั่งเมื่อมาเรา 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยหรืออาจจะมาตั้ง 6-7 ปีเนี่ยมันมียิมโนตัวใหม่ตัวหนึ่งที่เข้ามาในตลาดซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันเป็นชื่อย่อว่า LB 278นะครับซึ่งในยิมโนตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มยิมโนแคลเซียมเฟเดริชิไอซึ่งกลุ่มเนี่ยลักษณะก็คือภูบางหนามส่วนมากจะเป็นหนามเดียวหน้าตากลุ่มนี้เป็นไงก็คือเป็นคล้ายๆอย่างนี้ยิมโนแคลเซียมเฟเดริชิไอนะก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆภูบางหนามเดียวเงี้ยคล้ายๆ LB แหละแต่ทีเนี้ย LB มันมาเจอทีหลังแล้วมันก็โด่งดังมากโดยคนที่พบเจอเนี่ยชื่อว่ามิสเตอร์ลุดวิกเบิร์กซึ่งพอเขาเจอเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อเป็นชื่อย่อของเขาคือ LB แล้วทีเนี้ยไอ้2178มันมายังไง2178ก็คือเป็นที่เหมือนกับเป็นรหัสหมายเลขที่ค้นพบนะครับก็คือถ้าเกิดเจอแหล่งนี้ก็เป็น1234 2345อะไรเงี้ยซึ่งรหัสที่เขาพื้นที่ที่เจอเนี่ยเขาเจอที่แถวทางปารากวัยนะครับแล้วก็แถวไปจนถึงโบลิเวียเนี่ยซึ่งเขาเจอเนี่ยเขาก็ตั้งรหัสพื้นที่ว่า278แล้วขึ้นต้นได้ชื่อเขาคือ LB ก็คือเป็นที่มาของ LB 278ครับซึ่งบอกไว้ก่อนว่าคนที่ค้นพบหรือว่าเป็นนักพืชศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีแค่มิสเตอร์ลุดวิกคนเดียวนะก็ยังมีคนอื่นๆอีกเช่นที่โด่งดังเนี่ยมิสเตอร์โวเกอร์เนี่ยที่เป็นคนเจอ VOS 014A แล้วก็ VOS 1241เนี่ยก็เจอเหมือนกันแล้วก็ตั้งชื่อตามรหัสแล้วก็ขึ้นต้นได้ชื่อเขาเหมือนกันครับเริ่มต้นก่อนเลยเรามาดูกลุ่ม LB 278มีลักษณะยังไงก็คือลักษณะมันเนี่ยเท่าที่ดูนะก็คือต่างจากมิฮาโน่ทั่วไปเนี่ยก็คือมิฮาโน่เนี่ยภูมันจะห่างหน่อยแล้วก็มันจะไม่ค่อยมีหนามจะแบบเยอะๆหน่อยก็คือมี3หนามขึ้นไปถึง5หนามแต่ LB เนี่ยมันเด่นตรงที่ภูเนี่ยมันจะมีความสวยงามเป็นละเอียดเป็นเกล็ดโค้งมากแล้วก็หนามเนี่ยส่วนมากเนี่ยเวลาโตเต็มที่ก็จะเป็นหนามเดี่ยวชัดเจนครับทำให้โดยรวมเนี่ยมันมีความสวยงามที่รูปทรงมากกว่าไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีเนี่ยตัวนี้มันก็ยังเป็นที่นิยมราคาก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ครับต่อมาหลังจากที่ LB มันมีความโด่งดังแล้วเนี่ยแล้วก็มีการค้นพบมากขึ้นอีกแล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาในตลาดเมืองไทยมากขึ้นก็เป็นตัวที่2นะครับตัวพระรองลองมาอีกตัวไม่แพ้กันเลยตัวนี้เราจะเรียกว่า VOS 014A ตัว VOS 014A เนี่ยมันขึ้นชื่อว่า VOS เพราะว่ามิสเตอร์โวเกอร์นะครับเป็นคนค้นพบนะครับเป็นคนเยอรมันก็มันจะมีความต่างจาก LB นิดนึงก็คือถ้าดูภาพรวมเนี่ยสีเขียวเหมือนกันเลยแต่ผิวก็เนี่ยจะออกดูด้านกว่า
แล้วลายเขาเนี่ยจะไม่ค่อยคมเหมือน LB เห็นไหมครับว่าจะเป็นลักษณะบ้างๆไม่ว่าผมจะหยิบ LB ต้นไหนมามันก็จะเป็นลักษณะนี้หมดเช่นอย่างนี้นี่ก็ LB เหมือนกันบ้างก็จะคมชัดกว่าจำนวนภูเนี่ยส่วนมาก LB จะเยอะกว่าส่วนมากจะมากกว่า10ภูขึ้นไปแต่ VOS เนี่ยภูเขาจะน้อยอาจจะ8 ถึง 10ภูแต่ส่วนมากเรานิยม8ภูกันนะแล้วก็ผิวก็เนี่ยจะออกด้านๆเนี่ยไม่ว่าจะหยิบต้นไหนมาเนี่ยมันก็จะออกด้านๆกว่าเทียบกับ LB ลายก้างเนี่ยจะไม่ค่อยคมชัดเท่าแล้วก็บางตำราเนี่ยก็จะบอกว่าหนามเขาเนี่ยจะมีความต่างก็คือถ้าเป็นหนามของ LB เนี่ยส่วนมากมันก็จะลู่ไปกับภูเลยตรงๆแต่ถ้าเป็น VOS เนี่ยหนามเขาเนี่ยจะค่อนข้างบิดเข้าหาร่องภูอย่างเงี้ยครับกระดูกนี้ก็คือบิดเข้าหาร่องภูตัวนี้ก็เป็นหนามจะบิดเข้าหาร่องภูอย่างนี้เขาจะเรียกว่าเหมือนลักษณะกรงเล็บครับอีกต้นหนึ่งก็ได้ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันหนามบิดเข้าหาร่องภูแล้วก็ลายก้านเนี่ยจะไม่ค่อยชัดภูก็จะไม่เยอะเท่า LB ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าแยกยังไงถ้าเกิดคนที่มีของจริงของแท้เนี่ยมันก็จะแยกออกพอได้อยู่แล้วก็สำหรับ VOS 01CA เนี่ยที่ผมลองมากราฟเนี่ยก็เห็นลักษณะเด่นเหมือนกันก็คือเนี่ยก็คือผิวเนี่ยจะด้านก้างจะไม่ค่อยชัดต้นเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยหนามมันจะค่อนข้างแบบบิดเข้าหาร่องภูเนี่ยยิ่งต้นใหญ่ยิ่งเห็นชัดพอดีต้นนี้มากราฟก็เลยเห็นลักษณะที่ชัดเจนมากก็คือเนี่ยหนามบิดเข้าหาร่องภูหมดเลยแทบจะทุกหนามพอดีทางเราเองก็ยังไม่ค่อยมีต้นใหญ่เท่าไหร่เหมือนกับ LB ที่เราเลี้ยงมานานกว่าเพราะ LB มันเข้ามาก่อนแล้วก็เลยมีแต่ต้นขนาดย่อมๆนะต่อมาตัวเนี้ยเข้ามาสัก 5-6 ปีที่แล้วVS ตามหลัง 01CA ตามหลังเข้ามาตามหลัง LB 228เข้ามาแล้วก็มาดูตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือ VOS 1241ตัวเนี้ยเพิ่งเข้ามาได้สักประมาณปี 2018เริ่มมีเมล็ดแล้วก็ไม้ชุดเล็กเข้ามานะครับจากเยอรมันจากมิสเตอร์วอลเกอร์เลยคนพบซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้ซื้อมาแล้วก็มาลองเลี้ยงดูซึ่งเข้ามาใหม่เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากถามว่าสูงขนาดไหนก็คือสูงกว่า LB 278ประมาณกับ 3-4 เท่าเลยตอนนั้นก็ยังไม่เห็นความต่างมากเพราะไม้มันเล็กมากแต่เข้าที่ดูเนี่ยก็คือไม้ชุดเนี่ยจะมีลักษณะต่างจาก LB 278ก็คือสีผิวเนี่ยจะดำค่อนข้างดำเข้มเลยถ้าเทียบกับตัวอื่นไม่ว่าจะ 01CA หรือ 278เนี่ยตัว VS 1241เนี่ยจะดำที่สุดครับแล้วก็ลักษณะทางกายภาพเนี่ยถ้าดูคร่าวๆนะครับก็คือมันจะค่อนไปคล้าย LB มากกว่าคือจะมีลายก้างเนี่ยเห็นได้ชัดกว่าถ้าเทียบกับ 01CA ลายก้างที่ชัดเนี่ยมันก็แทบจะคล้ายๆ LB ครับส่วนภูเนี่ยครับเท่าที่เคยเห็นเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่8 ถึง 10ภูขึ้นไปแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเกิน10เท่าไหร่จะอยู่ในช่วง8 ถึง 10มากกว่าไม่เยอะเหมือน LB ครับแล้วก็ลักษณะเนี่ยตอนนี้เขาที่เจอเนี่ยเราก็ยังเลี้ยงได้ไซส์ไม่ใหญ่มากสัก 5-6 เซนก็เห็นว่าลักษณะค่อนข้างแบบขนค่อนข้างฟูสวยเหมือนกันแล้วก็สีผิวเนี่ยยิ่งโดนแดดเยอะเนี่ยก็ยิ่งเข้มพอดีช่วงนี้หน้าฝนแดดน้อยนะก็เลยไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่อย่างตัวเนี้ยก็ถ้าเห็นจริงๆก็คือเข้มกว่า LB ทั่วไปเยอะถ้าผมจับมาเทียบก็คือในมือซ้ายเนี่ยคือ VOS 1241ส่วนในมือขวาเนี่ยก็คือ LB 278เนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันเข้มกว่ากันเยอะเลยซึ่งตัวเนี้ยเองเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเพราะว่าหลังจากที่ LB คนนิยมฮิตเนี่ยเขาก็เริ่มมาหาที่มันมีความต่างก็คือ VOS 1241ซึ่งมันจะเข้มกว่าแล้วก็เวลาวางโดยรวมเนี่ยมันก็จะโดดเด่นตัดกันก็เลยแนะนำว่าถ้าใครมีเก็บ LB อยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะมีเก็บตัวนี้เพิ่มเติมด้วยเพื่อให้มีความแบบแตกต่างแล้วก็ความน่าสะสมมากยิ่งขึ้นนะครับก็สำหรับในหลอดที่ซื้อมานะครับก็บังเอิญเจอว่าเราได้ไม้ด่างมาต้นหนึ่งก็คือเป็น VOS 1241ตัวด่างตัวแท้เลยนะก็คือเนี่ยเห็นว่ามันจะถึงแม้จะสีจะเข้มเนี่ยก็ยังมีลายด่างให้เห็นตัวนี้ก็ถือว่าโชคดีมากที่ได้มาเพราะว่าการเกิดไม้ด่างแต่ละต้นเนี่ยมันก็ทำได้ยากแล้วถ้าถามว่าแล้วต้นอื่นที่ด่างเป็นยังไง
แล้ววันนี้ก็ถือโอกาสเอาไม้คอลเลกชันที่เราสะสมมาเนี่ยมาโชว์กันก็คือไม้ด่างของแต่ละประเภทนะครับก็คือจะ LB 278ด่างเนี่ยพอมันด่างมันก็จะมีจุดเด่นที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือมีสีเพิ่มเติมอันนี้คือเป็นไม้ตัวแท้ที่ด่างด้วยซึ่งหายากมากปกติที่เราเห็นกันในตลาดก็คือเอา LB 2178เนี่ยมาเข้ากับยิมโนมิฮาโนด่างได้เป็น LB ไฮบริดด่างเช่นแบบนี้แต่มันก็ยังไม่เหมือนกันอยู่ดีถ้าดูจริงๆก็คือเห็นไหมครับลูกผสมเนี่ยลายก้างมันจะไม่ค่อยคมไม่ค่อยชัดในขณะที่ตัวแท้เนี่ยลายก้างมันจะโค้งผิวมันจะเงาแล้วก็โค้งมีความองศาโค้งมากกว่าซึ่งเป็นจุดที่เรายังทำให้ลูกผสมเนี่ยด่างแล้วสวยแบบตัวแท้เนี่ยยังทำไม่ได้อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องพัฒนากันต่อไปครับอันนี้คือ LB 278ด่างส่วนตัวนี้คือ VOS 1241ด่างต่อมา VOS 014A ด่างก็หน้าตาประมาณนี้อันนี้ยังด่างไม่ค่อยรอบเท่าไหร่แต่ก็ค่อยๆไล่มาเนี่ยถ้าถึงแม้จะดูว่าไม้ด่างก็ยังมีความต่างที่เป็นลักษณะจุดร่วมอยู่นะครับก็คือจะเห็นว่า LB เนี่ยลายก้างก็ค่อนข้างชัด VOS เนี่ยลายก้างชัดเหมือน LB แต่สีออกจะเข้มกว่าถ้าดูสีเนื้อนะส่วน VS 014A ตัวเนี้ยก็เท่าที่เห็นก็คือลักษณะก็ยังคงลักษณะเด่นอยู่ก็คือลายก้างยังไม่ค่อยชัดมากผิวจะออกด้านๆหน่อยครับส่วนหนามเนี่ยก็จะโค้งบิดเข้าหาร่องภูแต่บังเอิญตัวนี้มันช่วงนี้หนามหายไปนะครับอาจจะเลี้ยงสมบูรณ์นิดหนึ่งก็เลยหนามหายแต่ถ้าดูด้านล่างเนี่ยหนามก็บิดเข้าหาร่องภูเหมือนกันก็คือถึงแม้จะเป็นไม้ด่างก็ยังคงลักษณะตัวแท้อยู่อันนี้คือจุดสังเกตที่ทางเราเนี่ยพอจะแนะนำได้นะครับว่ามีความต่างกันยังไงครับอันนี้คือลักษณะความแตกต่างของไม้แต่ละตัวคร่าวๆนะครับ VOS 014A VOS 1241แล้วก็ LB 2178นะครับทีนี้ต่อไปเนี่ยมาดูเรื่องของฟอร์มต่างๆของตัว LB 2178นะครับเนื่องจากว่า LB 2178เนี่ยเป็นไม้ที่เข้ามาตัวแรกเลยเข้ามามากกว่า6ปีแล้วเราก็มีการพัฒนาทั้งทำลูกผสม LB 2178มีการเลี้ยงจนเกิดฟอร์มต่างๆมากมายซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาฟอร์มต่างๆที่มีสะสมไว้เนี่ยมาโชว์กันก็คืออันแรก LB 278 Lemon ที่ตอนแรกก็ไม่มีชื่อนี้หรอกครับพอดีหลังจากเราเลี้ยงไปเนี่ยคนที่เขาเลี้ยงก็เริ่มสังเกตเห็นความต่างของสีว่าทำไม LB 278บางต้นเนี่ยสีมันอ่อนกว่าปกติครับเขาก็เลยมาตั้งชื่อกันว่า LB 2178สีเลมอนนะครับแล้วก็เป็นที่ฮิตเป็นที่นิยมกันมากเลยยิ่งไม้เมล็ดก็คือไม้ที่เพาะจากเมล็ดจนโตเป็นต้นเนี่ยแต่นิยมเป็นอย่างมากซึ่งทางเราก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันว่าที่บ้านเราก็มีเหมือนกันประมาณสักต้น2ต้นแบบนี้ครับซึ่งลักษณะสีแบบนี้บางทีมันอาจจะเกิดตั้งแต่เล็กหรือว่ามาเป็นตอนโตก็ได้ครับนี่อันนี้278เลมอนคือสีจะอ่อนกว่าปกติพูดง่ายๆแต่ยังไม่ใช่ตัวด่างอย่างนี้เลมอนต่อมาที่เขาคิดกันอีกก็คือ LB 278พวกขนฟูอันนี้เป็นเหมือนลักษณะที่แตกต่างกันในแต่ละต้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นความต่างกันเล็กๆน้อยๆเหมือนกับคนผิวขาวผิวดำเลยครับซึ่งความแตกต่างตรงเนี้ยเวลาเราเพาะเยอะๆเนี่ยมันก็จะยิ่งออกมาเยอะแล้วก็จะเห็นว่ามันมีความต่างแล้วก็สามารถนำมาเป็นจุดขายแล้วก็พัฒนาให้ราคาสูงขึ้นได้นะครับเช่นตัวนี้นี่ก็ขนฟูเหมือนกันตัวนี้ซึ่งถามว่ายิมโนปกติเนี่ยLB 278เนี่ยจะขนฟูได้ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคือ1อันแรกก็คือสายพันธุ์อันที่2ก็คือเรื่องของความพร้อมนะครับถ้าไม้เล็กๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยฟูหรอกแต่พอไม้ที่ใกล้ออกดอกเนี่ยมันก็จะฟูมากอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าต้นไหนที่มันแบบคัดสายพันธุ์มาดีๆเนี่ยอาจจะฟูมากจนแบบดอกฟูเนี่ยฟูเท่าแบบดอกคัตเติ้ลบัดเลยแล้วยิ่งเราเอาดูแลดีๆให้แดดดีๆแล้วก็เอาแปรงปัดบ่อยๆเนี่ยมันก็จะฟูมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งทางสวนเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้ดูแลนะก็ผลไม่ค่อยสวยมากหลังๆมาก็เริ่มพัฒนาแล้วเริ่มเอาแปรงมาปัดให้มันฟูขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผลก็จะฟูขึ้นเนี่ยเลยเห็นว่า
เมื่อก่อนไม่ค่อยได้ดูแลเนี่ยผลมันก็เป็นกระจุกเป็นก้อนเลยมันจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เนี่ยพอเราปัดเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสวยงามขึ้นครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่แบบแต่ละคนเอาไปพัฒนาต่อได้ให้ไม้สวยขึ้นตอนนี้ก็พยายามคัดนะครับก็คือให้ได้ตัวขนฟูมากขึ้นแล้วก็ดูแลให้มันสวยตามลักษณะสายพันธุ์มาดูฟอร์มอื่นอีกอันนี้เป็นฟอร์มที่แบบ LB 2178แบบบั้งถี่พิเศษครับอันนี้คือถ้าเทียบกับต้นอื่นอ่ะต้นนี้จะเห็นว่าบั้งเนี่ยมันจะถี่มากครับแล้วก็มันจะทำให้มีความลักษณะสวยงามแปลกกว่าต้นอื่นต้นนี้ก็เหมือนกันจะถี่มากเลยตอนนี้เขาก็นิยมกันว่ายิ่งบั้งถี่ก็ยิ่งเป็นที่นิยมครับซึ่งความนิยมเนี่ยมันก็แล้วแต่ยุคแต่สมัยนะซึ่งบางสมัยก็อาจจะนิยม LB บ้างที่แบบห่างเช่นต้นนี้ LB ต้น2178ต้นนี้ก็คือเป็น LB แท้เหมือนกันแหละจะเห็นได้จากความโค้งความคมของลายแต่บ้างเนี่ยจะไม่ถี่เท่าพวกนี้อันนี้ก็เป็น variation หรือว่าความแปรผันของสายพันธุ์ในสายพันธุ์เองเหมือนกับคนนะครับยิ่งมีหลายชาติพันธุ์ก็มีลักษณะสีผิวรูปร่างต่างกันแต่ก็ยังเป็นมนุษย์โฮโมซาเปียนเหมือนกันครับก็คือยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ครับยังไม่ต่างกันมากพอครับอันนี้เดี๋ยวมีขนฟูไปแล้วมีลายถี่ไปแล้วลายห่างไปแล้วอันนี้มาดูพวกกลุ่มไม้ที่แบบสีแปลกๆบ้างเดี๋ยวว่าที่เขาขายกราฟกันตอนเนี้ยเรียกไม้พวกสีที่มันแบบเหมือนจะด่างแต่ไม่ด่างอย่างพวกเนี้ยตัวนี้ก็คือไม้เป็นไม้พวกนำเข้าจากยูเครนพวกเนี้ยบางทีตอนแรกซื้อมาเนี่ยสีมันจะด่างเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยทั้งหัวเลยแต่มันไม่ใช่ด่างแท้คือเวลาเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนี่ยสีมันก็จะเริ่มกลายครับก็คือเขียวเริ่มมาแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นจุดที่มือใหม่อาจจะสับสนได้คือนึกว่ามันจะด่างจริงแต่จริงมันไม่ด่างเท่าที่ผมสังเกตนะครับไม้พวกเนี้ยน่าจะมาจากไม้ที่พ่อแม่เนี่ยเป็นไม้ด่างแท้แหละแล้วก็เอาหน่อมากราฟซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ยังพอกราฟไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีความด้อยเกิดขึ้นมาอาจจะด่างไม่สมบูรณ์ด่างแบบด่างกลับไปกลับมาอย่างต้นนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งมาล็อตเดียวกันจะมีความด่างบ้างเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่หายไปยังพอมีอยู่ครับคือพวกนี้ต้องลุ้นนะครับอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้อันนี้ก็ลองซื้อมาลองทดลองเลี้ยงดูต่อไปก็คือ LB 2178คิตาต้าเนี่ยคือเป็นชื่อที่ใช้เรียกอาการผิดปกติของกลุ่มไม้นะครับจะเป็นไม้ชนิดใดก็ได้สามารถเป็นคิตาต้าได้หมดก็คือลักษณะการเกิดผิดปกติของการเจริญเติบโตที่ยอดของไม้แทนที่จะแบ่งตัวแบบ8ภู10ภูแบบปกติในการแบ่งนับให้ถ้วนซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของคิตาต้าที่ดีคืออะไรก็คือแตกยอดแบบนับไม่ถ้วนเลยซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเจริญได้ไปเรื่อยๆจนขดเป็นวงกลมแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือลักษณะของคิตาต้าที่สวยงามครับซึ่งบางคนก็จะสับสนอีกว่าอันไหนเรียกคิตาต้าหรือไม่เรียกคิตาต้าคือไม้บางต้นเนี่ย LB เนี่ยที่มีภูเยอะเนี่ยเรายังไม่เรียกว่าคิตาต้านะก็แค่ภูเยอะปกติแต่จะมีเชื้ออยู่บ้างเช่นต้นนี้ภูถี่มากเลยถ้านับกี่ภูนะ1 2 3 6 9 12 15ภูแล้วตอนนี้ก็คือเป็นยิมโน LB ที่เรียกว่าภูเยอะพิเศษแต่เรายังไม่เรียกว่าคิตาต้าก็คือแค่ภูเยอะถามว่าเวลาเพาะมาอาจจะได้แบบนี้ไหมก็อาจจะมีโอกาสก็คือจากเท่าที่ผมเคยสังเกตก็คือมันเคยมีไม้ต้นหนึ่งที่รุ่นพี่ที่รู้จักซื้อไปเป็น16ภูแล้วก็เพาะลูกจาก16ภูเนี่ยพอเมล็ดมาเนี่ยได้คิตาต้าก็ค่อนข้างเยอะก็อาจจะมีแนวโน้มว่ายิ่งภูเยอะเนี่ยหรือว่าถ้าแม่เป็นคิตาต้าเนี่ยก็อาจจะให้ลูกเป็นคิตาต้าได้เหมือนกันตอนนี้ทางเราก็กำลังทดลองอยู่นะครับพยายามให้ตัวนี้ออกดอกแล้วก็ผสมกับไม้ที่มีอยู่เพื่อพัฒนาไม้ให้สวยยิ่งขึ้นก็เป็นความสวยอีกแบบหนึ่งอันนี้ตัวนี้เป็นไม้กราฟคือซื้อของเขามาอีกทีหนึ่งที่เขาเป็นคิตาต้าจากเพาะเมล็ดแล้วเขาก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็กราฟอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้เราก็อาจใช้วิธีเดียวกันได้คือหั่นเป็นชิ้นๆแต่ตอนนี้ยังเสียดายอยู่นะครับก็อยู่แบบนี้ไปก่อนอันนี้คือคิตาต้ากราฟจากหน่ออันนี้ต่อมาก็จะมีคิตาต้าที่เป็นเมล็ดพูดถึงคุณค่าเนี่ยไม้เมล็ดย่อมแพงกว่าอยู่แล้วมันก็
ด้วยความที่เจ้าของต้องอดทนเลี้ยงมานานแล้วก็ใช้เวลาโตซึ่งนานกว่าไมค์กราฟเนี่ยคิตต้าไม้เมล็ดเนี่ยก็เป็นที่เสาะหากันเหมือนกันอย่างตัวนี้ก็เป็นคิตต้าไม้เมล็ดของ LB 2078นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยความสวยก็ฟอร์มมันจะแบบสวยดีแล้วก็พออยู่กระถางลงดินมันก็สวยกว่าอยู่แล้วครับอันนี้ก็เป็นตัวโปรดต้นหนึ่งของทางเรานะครับนี่ต่อมานี่เป็น LB 2078ด่างที่เป็นไม้กราฟคือตอนซื้อมาก็ซื้อมาในชื่อด่างนะครับแต่การด่างเนี่ยมันก็จะกลับไปกลับมาเหมือนกันมันยังไม่เหมือนไม้เมล็ดที่เป็นด่างที่มันจะออกมาคมชัดสวยกว่าไม้กราฟด่างเนี่ยถ้าเป็นไม้ที่กราฟจากหน่อเนี่ยส่วนมากจะค่อนข้างเพี้ยนอย่างนี้ครับก็คือยิ่งกราฟยิ่งเพี้ยนเนี่ยอย่างเงี้ยสีมาไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับก็สะสมได้แต่ถ้าความงามเนี่ยผมว่ายังให้ไม้เมล็ดที่เป็นด่างตัวแท้เนี่ยมาที่1อันนี้ก็เหมือนกันซื้อมาอีกทีหนึ่งคนขายบอกว่าเป็น LB 2078ด่างแต่ว่าลายมันก็ยังไม่ค่อยคงที่ฟอร์มมันก็ยังก้ำกึ่งไม่ค่อยเหมือนตัวแท้ซะทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเกรดที่รองลงมาถ้าจะแนะนำจริงๆก็คือไม้เมล็ดตัวแท้ด่างเนี่ยคือที่สุดแล้วอย่างต้นนี้ก็คือ LB 2078ตัวแท้เลยแล้วก็ด่างด้วยนี่ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆก็ได้มาราคาค่อนข้างสูงนะครับอันนี้คือด่างเริ่มจะไล่มาทุกภูแล้วเนี่ยก็จะมีพวกนี้เนี่ยครับที่เป็นต้นที่แบบจุดโปรดของทางเรานะครับพวกด่างที่มันเป็นตัวแท้ด้วยลายแท้ด้วยเนี่ยหายากอย่างนี้เป็นต้น ตัวนี้ก็เริ่มมีด่างมาปะปลายแล้วเพิ่งมาด่างตอนโตอันนี้ก็ LB 2078ด่างแท้ครับก็เป็นการโชว์ไม้นะครับถือว่าเฉลียวโอกาสแชร์แล้วก็โชว์แม่พันธุ์ของที่เรามีอยู่ครับต่อมาอีกคำถามหนึ่งที่เป็นที่สงสัยกันอย่างมากเลยว่าเราจะแยกยังไงระหว่างตัวแท้กับตัวลูกผสมเพราะว่าทุกวันเนี่ยเรามี LB 2078แท้มี VS 014A แท้แล้วก็มี VS 1241ที่เข้ามาอีกแล้วครั้งนี้ในการจำแนกเนี่ยคนเรายังจำแนกไม่ถูกบางทีก็เอาไปผสมกันหรือว่าเอา LB เข้ากับมิฮาโน่ด่างเพื่อให้ลูกตัวด่างแบบนี้แต่บางทีมันออกมาดันไม่ด่างครับก็นำมาขายเป็นลูกผสมแต่ถ้าบังเอิญคนที่ขายเนี่ยเขาจำไม่ได้หรือว่าสับสนเนี่ยขายเป็น LB 2078แท้แต่ทั้งที่จริงเนี่ยเป็นไม้ลูกผสมเนี่ยคนก็จะงงแล้วเพราะว่าถ้ามันไม่ด่างจะแยกยากมากอย่างยกตัวอย่างตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นไม้ LB 2078ลูกผสมกับมิฮาโน่ครับก็คือเป็นไม้ตัวเป็นตัว LB พ่อแม่เนี่ยอาจจะเป็นพ่อหรือแม่เนี่ยอาจจะเป็น LB แท้แต่แม่เนี่ยแต่อีกตัวหนึ่งคู่ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เช่นแบบนี้เวลามาเข้ากันเนี่ยลูกที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะร่วมของพ่อและแม่ก็คืออาจจะได้ทรงแบบ LB แต่ว่าความโค้งของลายหนามเนี่ยอาจจะไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนมิฮาโน่ซึ่งหนามเยอะกว่าหรือว่าความโค้งของลายเนี่ยไม่คมเท่านี่คือแบบนี้นะครับเช่น3ต้นเนี้ยยกตัวอย่างมาพยายามเลือกที่มันลักษณะคล้ายๆตัวแท้มากที่สุดต้นเนี่ยก็คือถ้าคนมือใหม่ดูไม่เป็นเนี่ยจะนึกว่าตัวนี้คือ LB 2078แท้แต่ถ้าดูจริงๆนะครับก็สังเกตก็คือความโค้งของบ้างนะครับเนี่ยครับมันจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่แล้วหนามเนี่ยมันจะไม่ค่อยลู่ไปกับภูจริงอยู่แม้ว่า LB บางตัวเนี่ยหนามมันจะไม่ลู่กับภูก็จริงแต่ว่ามันก็มีลักษณะลายโค้งทรงคมอะไรเงี้ยเป็นของมันแต่เนี่ยคือลักษณะมันไม่ได้ทั้ง3อย่างเลยก็คือภูเนี่ยไม่ค่อยโค้งคมเท่าลายบ้างเนี่ยองศาโค้งไม่ค่อยได้แล้วก็หนามไม่ค่อยลู่ไปกับตัวสันภูนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ใช่ตัวแท้จริงๆตัวนี้ก็พยายามเลือกมาที่มันคล้ายที่สุดตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นลูกผสม LB 2078กับมิฮาโน่เหมือนกันตัวนี้ก็ค่อนข้างชัดนะก็คือความโค้งเนี่ยมันก็ยังไม่โค้งเท่า LB แล้วก็ลายก้างกับสันภูเนี่ยก็ยังไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่องศามันยังถือว่าเกือบเป็นเส้นตรงอยู่ยิ่งหนามเนี่ยหนามก็ยิ่งชี้เลยอันนี้ชัดๆเลยส่วนตัวนี้ก็คล้ายๆเหมือนกันหลักการเดียวกันก็คือความโค้งองศาของลายก้างเนี่ยไม่โค้งเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นความต่างยิ่งถ้าเรามาเทียบกับตัวแท้เนี่ยเราก็จะเห็นชัดถ้ามีของแท้ก็จะยิ่งดูง่ายแบบเนี่ยเห็นไหมความต่างก็คือตัวแท้เนี่ยลายก้างเนี่ยโค้งชัดเลยแล้วก็องศาของโค้งของภูเนี่ยโค้งดีหนังก็จะลู่ไปกับภูครับอันนี้ก็คือลักษณะตัวความต่างของแท้กับลูกผสมนะทีนี้ส่วนมากที่มีปัญหากันอีกอันหนึ่งก็คือไม้เล็กก็จะดูยากมากเดี๋ยวผมลองขอยกตัวอย่างไม้เล็กแล้วกันว่าแยกกันยังไงโอเคต่อไปสำหรับความต่างระหว่างไม้ตัวเล็กๆเนี่ยเราจะแยกได้ไงว่าตัวไหนเป็น LB ตัวไหนเป็น VOS ตัวไหนเป็นลูกผสมอะไรเงี้ย บอกตรงเลยว่าไม้เล็กเนี่ยจริงดูยากมากก็คือถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือของคนขายนะครับก็คือเราต้องสืบประวัติคนขายให้ดีว่าเขารับมาจากแหล่งไหนแล้วก็ประวัติการเลี้ยงเขาเนี่ยเขามีพ่อแม่พันธุ์ทำเองหรือเปล่าแหล่งที่เขารับมาน่าจะถือหรือเปล่าแล้วก็ราคาเนี่ยผิดปกติหรือเปล่าครับซึ่งที่ผ่านมาแล้วก็เคยเจอนะว่าบางช่วงเนี่ยที่ VOS 1.2 เข้ามาใหม่เนี่ยราคาสูงอยู่ก็มีคนเอาทั้งลูกผสมหรือว่า VOS 014A เนี่ยซึ่งเป็นตัวที่เก่ากว่าเนี่ยมาขายในราคาที่ถูกกว่าซึ่งคนก็สับสนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับจริงๆราคาที่แตกต่างกันคือ LB 2078เนี่ยเมื่อก่อนก็คือเข้ามาก่อนราคาก็จะถูกกว่าเพื่อนรองลงมาก็คือ VOS 014A เข้ามาถัดจาก LB ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดตามปกติของใหม่ย่อมราคาแพงกว่าคือ1.1ซึ่งตอนนี้คนก็จะสับสนกันทีนี้ผมเอาตัวอย่างไม้ลูกผสมตัวแท้แล้วก็ความแตกต่างมาให้ดูนะครับก็คืออันนี้ตัวแรกนี่คือ LB 2078อันนี้เลี้ยงในคอนดิชันเดียวกันเลยแสงเดียวกันดินเดียวกันก็จะเห็นว่า LB 2078เนี่ยออกสีเขียวๆแล้วก็ลักษณะเนี่ยมันก็หนามเนี่ยออกเป็นหนามเดียวแต่เล็กเลยตอนใหม่มาเนี่ยเวลางอกมาไม้ส่วนมากเนี่ยจะมี3หนามสังเกตที่โคนล่างๆแต่เวลาโตขึ้นสักระยะหนึ่งเนี่ยกลุ่มไม้ตัวแท้เนี่ยจะเข้าสู่หนามเดียวได้เร็วกว่านี่ LB 2078ตัวนี้ VOS 1.2 ก็เหมือนกันก็คือมันจะเข้าสู่จาก3หนามนี่เป็นหนามเดียวได้เร็วเหมือนกันเพราะเป็นตัวแท้แต่สีจะเข้มกว่า LB 2078ครับถ้าเลี้ยงที่แสงเดียวกันก็คือเข้มกว่าส่วนตัวนี้ก็คือลูกผสมแบบไม่ด่างตัวเนี้ยผสมกับมิฮาโนะมาจะเห็นได้ว่าแม้จะมีความโค้งของบ้างแล้วก็องศาของลายเนี่ยโค้งเหมือนกันก็จริงแต่ว่าหนามเนี่ยก็ยังไม่เป็นหนามเดี่ยวซึ่งอาจจะใช้เวลาในการพัฒนานานกว่าแล้วทรงเนี่ยเขาดูจริงก็คือมันจะไม่คมเท่าเลยนะถ้าเป็นตัวแท้เนี่ยมันจะคมเลยภูบางสันคมโค้งแต่ถ้าเป็นลูกผสมเนี่ยภูจะก้ำกึ่งไม่บางมากสันก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่แล้วก็หนามเนี่ยก็ยังไม่เป็นหนามเดี่ยวอันนี้ก็คือข้อแตกต่างกันสำหรับมือใหม่นะครับก็ต้องดูให้ดีอันนี้โตมาหน่อยนึงแบบลูกผสมพอโตมาหน่อยนึงมันก็ยังคงลักษณะที่ก้ำกึ่งระหว่างแท้กับลูกผสมอยู่ก็คือเนี่ยหนามก็ยังชี้เหมือนมิฮาโนะไม่รูปแบบโค้งแบบ LB ลายโค้งก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยเทียบกับตัวแท้ไม่ได้อย่างนี้นี่ตัวแท้ของสามแบบอย่างนี้ก็จะเห็นความต่างอย่างเงี้ยนี่คือ LB 278ตัวนี้เป็น VOS 1.2 ตัวนี้คือฝั่งนี้ก็คือลูกผสม LB 278กับมิฮาโนะครับอันนี้ก็จะเห็นความต่างแล้วว่ามีความต่างยังไงบ้างครับอันนี้ก็สำหรับผู้ชมนะครับที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในการจำแนกไม้คร่าวๆเบื้องต้นได้บ้าง ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าการแยกเนี่ยอาจจะแยกยากขึ้นอีกเพราะว่าไม้เนี่ยเวลาเราพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความต่างขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบข้อมูลพื้นฐานแล้วกันครับเพราะดูอย่าง LB เนี่ยทุกวันนี้เราทำสีได้แบบทั้งตองอ่อนทั้งด่างครับแล้วก็คิตาต้าเนี่ยมันก็มีความต่างไปเรื่อยๆก็อาศัยหลักเกณฑ์พื้นฐานเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนแล้วก็ถ้ามีประสบการณ์เราก็จะพอแยกได้เองครับ โอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยากนำมาแช
แชร์กับเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็ปิดท้ายด้วยเดี๋ยววันนี้ขอแชร์ตัวอย่างไม้อื่นอีกที่เขาถามมาเยอะอีกอันหนึ่งก็คือนอกจาก LB กับ VOS เนี่ยมันมีไม้ตัวอื่นอีกหรือเปล่านอกจาก LB 2178 VOS 014A แล้วก็ VOS 1241มันมีไม้อื่นอีกไหมที่ไปใช้ชื่อ LB กับ VOS ครับเพราะว่าทุกวันนี้เรามีกลุ่ม ทั้งกลุ่มLB 278และกลุ่ม VOS เกิดขึ้นเยอะเลยแต่คนก็ยังสับสนว่าตัวไหนเป็น LB ตัวไหนเป็น VOS คือจริงๆในความหมายผมก็คือที่เราเรียกกันเนี่ยกลุ่มที่เป็นไม้ตระกูลแบบภูมิคมสันพวงบางหนามเดี่ยวเงี้ยมันมีแค่3ตัวซึ่งจริงๆมันเป็นยิมโนในกลุ่มยิมโนคาลเซียมเฟเดริไอครับซึ่งแล้วก็สับย่อยมาอีกหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มพวก LB กับ VOS ซึ่งมันจะมีแค่3ตัวเท่านั้นที่ลักษณะเป็นภูบางแล้วก็หนามเดี่ยวแล้วก็รูปกับสันภูเนี่ยคือ LB 228 VOS 014A แล้วก็ VOS 1241ตัวอื่นเนี่ยแม้จะชื่อ LB กับ VOS เนี่ยแต่ลักษณะก็ยังไม่คล้ายเดี๋ยววันนี้ผมเอาตัวอย่างมาโชว์ก็คือตัวเนี้ยเราเรียกว่า VOS 239คือถ้านับตามตระกูลมันเนี่ยมันก็ยังอยู่ในกลุ่มยิมโนคาลเซียมเฟเดริไอเหมือนกันครับแต่ว่ามันยังมีความต่างกับพวกที่เหลืออยู่จะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกันบางอย่างคล้ายๆ LB คือภูบางเหมือนกันแต่มันยังไม่ใช่หนามก็ยังไม่เดี่ยวอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของอันนี้ตัว VOS 239นะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้คือต่างไปเลยนะตัวนี้ก็คือ VOS 047ตัวเนี้ยชื่อ VOS เพราะว่าครบเลยมิสเตอร์โบเกอร์เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ยิมโนคาลเซียมเฟเดริไอคือเป็นอีกตระกูลหนึ่งเลยแต่มันใช้ชื่อ VOS เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเวลาคนเรียกมันก็นึกว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันจริงไม่ใช่นะครับคือแยกตามชื่อของผู้ค้นพบแล้วก็ถิ่นที่ค้นพบนะครับกลุ่มคล้ายๆยิมโนลูกชุบครับนี่ก็คล้ายๆกันอันเนี้ยมันก็ตระกูลนี้มีคล้ายๆกันหลายตัวครับก็ดังนั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการจบเรื่องของการแยกประเภทของกลุ่มยิมโน LB VOS แล้วก็ลูกผสมดูเป็นยังไงครับแล้วก็ประเภทของ VS เนี่ยเดี๋ยวจริงๆมันมีเยอะมากกลุ่มยิมโนที่เป็น VOS เนี่ยมีหลายเบอร์แต่ที่เราสนใจเนี่ยผมสนใจในกลุ่มที่เป็นเฟเดริไอก็คือมีลักษณะพวงบางสารคมก็ได้มีการสั่งมาเลี้ยงหลายตัวเหมือนกันเช่นพวก229เนี่ยก็มีอยู่จำนวนหนึ่งตัวอื่นก็มีอีกแต่ว่ายังเล็กอยู่นะครับก็รอบหน้าถ้าสนใจเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องของความแตกต่างให้ดูนะครับถ้าเกิดไม้โตมากพอครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับถ้ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรอยากให้ช่วยเนี่ยก็พิมพ์ถามกลับมาได้นะครับ